สภาพภูมิอากาศของเกาหลีไม่เหมาะกับการปลูกข้าวสาลี ในอดีตการหาแป้งข้าวสาลีมาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นเรื่องยากมาก เส้นก๋วยเตี๋ยวถือเป็นอาหารหรูหราที่คนเกาหลีทั่วไปสามารถรับประทานได้ในวันพิเศษ เช่น งานเลี้ยงแต่งงานจึงเรียกกันว่าจันชีกุกซูซึ่งในภาษาเกาหลีหมายถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวสำหรับงานเลี้ยงสูตรการทำยันจิกุกซูของวันนี้แตกต่างจากสูตรเมื่อก่อนเส้นชนิดนี้เรียกว่าโซเมนซึ่งแปลว่าเส้นเปล่าหรือเส้นสีขาวโซเมนเป็นคำภาษาญี่ปุ่นในภาษาเกาหลีเรียกว่าโสมยอนโซเมนปรากฏตัวครั้งแรกในวรรณคดีญี่ปุ่นเมื่อปีค. ศ. 1418ในสมัยราชวงศ์โชซอนชาวเกาหลีเรียกเส้นชนิดนี้ว่าเส้นญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 1910 ถึง 1945 เกาหลีถูกปกครองโดยจักรวรรดิญี่ปุ่น ญี่ปุ่นส่งออกข้าวที่ผลิตในเกาหลีเป็นจำนวนมากและจัดหาแป้งสาลีให้เกาหลีแทนมีผู้ผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวหลายรายก่อตั้งขึ้นในช่วงเวลานี้ซัมซุงเป็นหนึ่งในนั้นและการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวถือเป็นธุรกิจแรกที่ประสบความสำเร็จของซัมซุงหลังจากได้รับชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกาก็เบื่อหน่ายกับปัญหาการผลิตธัญพืชเกินขนาดเพื่อแก้ปัญหานี้สหรัฐอเมริกาจึงให้การสนับสนุนประเทศที่เป็นมิตรเช่นเกาหลีญี่ปุ่นและไต้หวันด้วยแป้งสาลีส่วนเกินในช่วงทศวรรษปี 1950 และ 1960 ในช่วงเวลานี้เส้นก๋วยเตี๋ยวกลายมาเป็นอาหารที่ใครๆก็สามารถกินได้แม้จะไม่ใช่ในโอกาสพิเศษก็ตามอาหารประเภทเส้นเริ่มได้รับการพัฒนาในประเทศแถบเอเชียตะวันออกอาหารจานหนึ่งที่คล้ายกับจานชีกุกซูในปัจจุบันได้รับความนิยมในสมัยนั้นโซเมนปรุงรสด้วยน้ำซุปปลาแอนโชวีและซีอิ๊วปรุงรสเกาหลีใต้ประสบปัญหาขาดแคลนอาหารเนื่องมาจากการเกิดทารกเพิ่มขึ้นหลังสงครามในเวลานั้นราคาแป้งสาลีนำเข้าถูกกว่าข้าวในประเทศรัฐบาลเกาหลีใต้บังคับให้ร้านอาหารต่างๆขายอาหารที่ทำจากแป้งสาลีในช่วงทศวรรษ 1970 ในช่วงเวลาดังกล่าวรามยอนและจาจังเมียนกลายเป็นอาหารโซลฟู้ดของเกาหลีใต้ในช่วงทศวรรษ 1980 ความพยายามของรัฐบาลเกาหลีใต้ในการเพิ่มผลผลิตข้าวประสบความสำเร็จข้าวเริ่มมีผลผลิตเกินความต้องการเมื่อเศรษฐกิจเติบโตและวิถีชีวิตกลายเป็นแบบตะวันตกมากขึ้นก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่อาหารพิเศษที่รับประทานในโอกาสพิเศษอีกต่อไปในเกาหลีใต้ปัจจุบันนี้จันชีกุกซูเหมือนอาหารจานด่วนรวดเร็วและราคาถูกโอเด้งเป็นคำภาษาญี่ปุ่นคนเกาหลีเรียกว่าออมุกถ้าจะแอบอ้างว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเกาหลีควรเปลี่ยนชื่อเมนูซะก๋วยเตี๋ยวออมุกได้รับความนิยมหลังจากที่นักแสดงชาวเกาหลีรายูซูยองแนะนำสูตรดังกล่าวในรายการโทรทัศน์เมื่อปีที่แล้วปริมาณสาหร่ายเยอะเกินไปไม่ควรแช่ในน้ำซุปจะทำให้น้ำซุปเค็มและเสียความกรอบจะดีกว่าถ้าวางภาชนะใส่สาหร่ายไว้บนโต๊ะเพื่อให้ลูกค้าสามารถเติมเพิ่มได้ตามความชอบฉันรู้ว่ามันยากมากที่จะหาข้าวจากเกาหลีที่เมืองไทย
คุณสามารถใช้ข้าวญี่ปุ่นแทนได้ ในช่วงปีค. ศ. 1900 มีคนงานและนักเรียนชาวจีนที่ยากจนจำนวนมากในเมืองนางาซากิ ประเทศญี่ปุ่น เชฟชาวจีน เฉินผิงชุน สร้างสรรค์เมนูก๋วยเตี๋ยวที่ราคาไม่แพง แต่มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยการผสมผสานวัตถุดิบที่เหลือจากร้านของเขา ชื่อเมนูคือชานปอง ในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงการผสมผสานสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน เจียมปองเป็นรูปแบบที่ปรับเปลี่ยนของชาวมาเมียน พ่อครัวชาวจีนที่อพยพไปยังเกาหลีได้เติมพริกแดงป่นลงในชาวมาเมียน เพื่อดึงดูดใจชาวเกาหลีที่ชอบอาหารรสเผ็ด หากใช้รามยอนควรมีระบุไว้ในเมนูว่าเป็นจำปงรามยอน ปริมาณเส้นก๋วยเตี๋ยวมีเพียง1 ใน 3ของจำปงที่ขายในเกาหลี อาหารจานนี้ไม่ใช่ทางซูยุก มันใกล้กับครัวบาโร่มากกว่า ทางซูยุกมีลักษณะยาวและมีรูปร่างเหมือนนิ้วมือ อาจเรียกได้ว่าเป็นทางชูริจิสไตล์เกาหลี ทางซูยุกน่าจะกรอบมาก